Anh tới đây bố tôi còn mà đây tôi lớn mà lớn ngày đại mang gì nữa lại quay đi hóa ba lô với hóa cao ba mới là ba lo trăm phản đâu cái bài này luônคิดทางข้าบ้านครับอะไรนะครับน่าเลยไหมน่านเลยนี่แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ้างเลยไหมก็คือบอกผู้ช่วยเลยครับว่าเทปหน้าใช่กล้วยนี่ได้ปือมั่งถึงกับบอกว่าคำตอบไม่ได้ครับตัดได้ไหมไม่รู้ก็มีตัดใช่ไหมตัดกันนะว่าติดร่างอยู่ซึ่งตอนนี้เวลาเข้าออกบ้านต้องทำเพื่อก็คือเกี้ยเยียบไปแบบนี้ครับเด็กไล่ก้นเดี๋ยวมาเล่นอยู่หน้าบ้านเลยมั่มไปเลยอันตรายตัวเราก็ไม่รู้อีเก้ปนาบหรือตัวคุณ